เราผ่านมาหลายรูปแบบอะคือเราเป็นคนที่ชอบแข่งขันและค้นหาตัวเองอยู่ตลอดเวลาช่วงประถมผมไปแข่งเลขอะไรเงี้ยแข่งแบบสอวนขึ้นมาประถมไปแข่งหมากรุกมัธยมแข่งหมากรุกแข่งเทนนิสแข่งเทควันโดแล้วก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีในประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเราก็เบื่อแล้วเราก็ทิ้งมันไปตลอดจนกระทั่งวันนี้เราเจอสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่เบื่อแล้วเราไม่ทิ้งมันก็คือการแสดงที่ผมเลือกมาผมเข้าวงการตอนอายุ 17 ซึ่งผมสักไว้ตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ 8 ปีในวงการแล้วก็เข้าวงการบันเทิงจากเรื่องแรกคือ Hormone The Series Season 2 นะครับผมแล้วก็ค่อยๆมีผลงานมาเรื่อยๆครับผมมี Hormone 3 แล้วก็ที่เป็นหลายๆคนน่าจะรู้จักน่าจะเป็นจากฉลาดเกมโกงที่เป็นภาพยนตร์แล้วก็เลือดข้นขนจางครับผมที่เป็นละครที่น่าจะแมสหน่อย ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระครับผมเราดูแล JMJ Label ก็คือจะดูแลทุกอย่างของตัวเองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโปรดักชันหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆที่ออกมาครับผมคืออย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นอายุที่แบบมันเปลี่ยนชีวิตผมอะกับหลายๆอย่างเลยนะแบบในแง่อาชีพในแง่ thinking ความสัมพันธ์กับครอบครัวความสัมพันธ์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นช่วงอายุที่มีความหมายกับผมมากๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แบบส่งผลให้ผมเป็นผมถึงทุกวันนี้ได้แบบ strong ที่สุดแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากสักเลข 17 เพื่อเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าแบบเฮ้ยเรามาจากไหนอ่ะอย่าลืมเราตอน 17 นะว่าแบบกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ง่ายเอาจริงตอนแรกเรายังไม่ได้รู้สึกชอบการแสดงมากรู้สึกแค่ว่าโอ้พอมีชื่อเสียงแล้วมันก็เท่ดีแหละพอมีชื่อเสียงแล้วมันก็ทำเงินได้แหละโดยที่ตอนนั้นคิดแค่นั้นอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าคำว่าแสดงดีของนักแสดงมันยังไงจนพอเราได้ทำงานไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นอ่ะคือเราเหมือนเราถูกบ่มเพาะมาด้วยแบบต้องทำให้ดีต้องทำให้สุดมาตลอดอย่างเงี้ยเราเลยอยากทำทุกอย่างให้มันดีแล้วเราก็ถูกปลูกมาอย่างนั้นเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้มีโอกาสรับงานใหม่ๆมีโอกาสที่ผู้ใหญ่ได้หยิบยื่นมามีโอกาสที่แคสติ้งได้หยิบยื่นมาแล้วพอเราได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆลองการแสดงแบบใหม่ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเอนจอยอ่ะเราเอนจอยกับการที่ไปเข้าใจตัวละครตัวหนึ่งแล้วเป็นเขาแบบ 100% แล้ว represent เรื่องราวของเขาอ่ะผ่านหนังผ่านซีรีส์ออกไปอ่ะผมรู้สึกว่าแบบเราตกหลุมรักแล้วการเสน่ห์ตรงเนี้ยผมว่าแต่ละเรื่องมันมีประสบการณ์ที่แบบโยนให้ผมไปอีกจุดหนึ่งโยนให้ผมไปอีกจุดหนึ่งอยู่เรื่อยๆเป็นแบบแล้วมันไม่ซ้ำเดิมแต่ถ้าถามว่าแบบส่วนตัวรู้สึกกับสิ่งไหนเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นฉลาดเกมโกงกับ SOS สเก็ตซิมซ่าคือมันเป็น2เรื่องที่เราถ่ายติดกันแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันเป็น2ตัวละครที่มัน completely change จริงแบบสำหรับเรานะในแง่การแสดงเรารู้สึกว่าเฮ้ย2อันนี้มันพอถ่ายติดต่อกันมันมีความท้าทายด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราภูมิใจที่เราบอกว่าเราเล่น2เรื่องเนี้ยไม่ใช่บอกว่าเรื่องอื่นไม่ภูมิใจนะเรื่องอื่นภูมิใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าให้เลือก2เรื่องที่แบบอยากหยิบขึ้นมาจริงๆเราจะหยิบ2เรื่องเนี้ยขึ้นมาสำหรับบทเรื่องนี้คือที่จริงมันคือหนังเนาะที่ถูกสปลิตเป็น3เรื่อง situation ที่จริงของเรื่อง The Sea นี้มันในตอน The Sea ที่ผมเล่นเนี่ยมันแค่แบบ situation มันเกิดใน1วันมันไม่มีจุดที่ให้ explore คาแรคเตอร์ตัวละครได้ชัดเท่าขนาดซีรีส์ยาวอยู่แล้วเนาะแต่สิ่งที่สาเหตุที่ผมรับเล่นคือมันมีคอนดิชันของร่างกายอะไรบางอย่างมันมีโรคมันมีสภาวะที่เราต้องไปศึกษามันเราต้องไปทำรีเสิร์ชกับมันอย่างเงี้ยครับที่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้เนาะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเราอยากเอนจอยกับตรงเนี้ย
เราอยากเข้าไป explore เราอยากไปเข้าใจมันจริงๆว่าเฮ้ยอาการนี้มันเป็นยังไงวะคนที่มีอาการนี้เขาต้องรู้สึกยังไงหรือว่าสภาวะมันเป็นไงคอนดิชันร่างกายเราใช้บอดี้ได้เท่าไหร่เงี้ยครับผมซึ่งผมว่ามันเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่เฮ้ยน่าเล่นก็เลยรู้สึกว่าอยากรับเล่นมันคือสภาวะที่ร่างกายมันใช้งานไม่ได้แบบ100%มันอาจจะมีบางส่วนที่ใช้ไม่ได้อย่างเช่นขาหรือแขนอะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็น after effect ของอาการหลักอันหนึ่งผมอยากพูดมากพี่แต่ว่ากลัวผีอ่ะตัวแทนเนี่ยเป็นคนที่ introvert นะไม่ค่อยพูดกับใครเนื่องจากเขามีปมอะไรบางอย่างในใจที่มันเป็นปัญหาสำหรับตัวเขาเองที่เขาไม่ได้อยากพูดเขาอยากแก้ปัญหาปมนี้ด้วยตัวเองแต่ว่ามันมีความ coming of age ที่เขาย้ายจากม .6 เข้ามาในปีหนึ่งแล้วเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยแต่แม่งเจอจุดอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยมันเป็นทางสองแพร่งของชีวิตเหมือนกันว่าเราจะไปทางไหนต่อจากปมนี้แหละเนี่ยคือผมมันเป็นเดฟของตัวละครแทนตัวนี้เหมือนกันส่วนสูงคือสิ่งที่คนเข้าใจผิดมากแล้วผมไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนไปอิดิทในวิกิพีเดียในประวัติของผมให้ผมสูง165เซนติเมตรมันคือสิ่งที่ผิดที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยคือที่จริงผมสูง170นะครับ170เน็ตคือ5เซนนี่มันไม่น้อยนะจงใจหรือเปล่านะหรืออะไรก็อีกอย่างหนึ่งคือเลือกรูปที่แบบหน้านิ่งกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะเลือกรูปที่มันขลังกว่านี้แบบเท่ๆกว่านี้อีกสักนิดนึงได้ไหมขาวดำก็ได้ผมไม่อยากเปลี่ยนรูปตัวเองในวิกิพีเดียมากเลยกับส่วนสูงเนี่ยเป็น2 อย่างที่แบบแก้หน่อยได้ไหมนะ170แล้วอ๋อแก้แล้วเหรอฮะแก้ได้แล้วครับ yes คือสำหรับผมนี่เอาจริงผมคบกับคนนี้ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการอยู่แล้วล่ะแต่หลังๆจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยลงรูปคู่บ่อยผมจะลงในวันสำคัญทั้งหลายเพราะเอาจริงๆผมก็พูดยากอะเราก็ respect พื้นที่เขาอะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราเป็นดาราแล้วเขาต้องถูกแบบ invade privacy โดยเพราะว่าเราเป็นแบบดาราหรือนักแสดงเนี่ยผมว่าไม่แฟร์กับเขานะคือแบบชีวิตเขาไม่ได้ depend on ผมอย่างเดียวอ่ะเขาก็ต้องมี space ของเขาทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมมีแฟนนะผมว่าเกือบทุกคนรู้เพราะแล้วผมก็ไม่ได้ปิดผมไม่ได้ต้องการปิดผมกล้าบอกเลยว่าผมมีแฟนคนนี้แล้วผมมา8 ปีแล้วถามว่ายากไหมช่วงแรกอาจจะยากเพราะว่าพอคบกันก่อนเข้าวงการมันมีกราฟที่มันเปลี่ยนหรือว่ามันยังสังคมบางทีเรายังไม่ได้โอเพนมากขนาดนั้นอะไรแบบนี้ฮะก็ผ่านด้วยกันมาเยอะจนถึงวันนี้ก็ stable แล้วนะผมว่าก็มันก็มีปัญหาหลายๆอย่างที่เราเจอในระหว่างทางอยู่แล้วเนาะเราก็ค่อยๆ fix ด้วยกันไปค่อยๆทำความเข้าใจกันมากขึ้นไปจนวันที่บางวันมันก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่แหละแต่สุดท้ายปัญหาเดิมๆที่เคยเจอมันได้รับการแก้ไปละมันจะค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้นเป็นจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆต่อด้วยกันแบบจนเป็นรูปที่มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นมันไม่ได้มีคำว่าสมบูรณ์แบบ 100% หรอกแต่ผมว่าทุกครั้งที่มันทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันมันจะเพิ่มความเข้าใจกันขึ้นไปเรื่อยๆInstagram สำหรับผมมันเป็นสิ่งที่เอาไว้แบบปล่อยไลฟ์สไตล์ตัวเองหรือเรารู้สึกว่าที่จริงเฮ้ยวันนี้เราแต่งตัวอย่างนี้แล้วเราชอบเราก็จะถ่ายลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงผมชอบตัวเองแต่งตัวทุกวันแหละ คือผมว่ามันมีหลายคนมันจะมี New Year Solution อะตอน 2021 ผมเขียนอย่างนั้นไปอะแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะปี 2021 ที่จริงเป็นปีที่แบบเกิดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วก็แย่ที่สุดในชีวิตสำหรับผมมาเหมือนกันแล้วแบบแต่ทุกอย่างมันเชฟให้เราโตขึ้นแล้วผ่านอะไรมาเยอะพี่ 2021 คือแบบไปหาจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปมาเหมือนเราเคยไปหาอยู่แล้วแล้วก็
มันเป็นปีที่เหมือน lost year ของเราเหมือนกันในช่วงโควิดเราเจออะไรหลายๆอย่างพอมันดิ่งไปปุ๊บ2021มันดึงสติอะไรบางอย่างเรากลับมาแล้วเรากลับมารักตัวเองมากขึ้นจริงๆจากที่เราแบบเราไม่ชอบตัวเองมันมีช่วงที่เราไม่ชอบตัวเองแต่กลายเป็นว่าปีเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเรากลับมารักตัวเองเราได้สติกลับคืนมาแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากบีมาร์คสิ่งนี้ไว้แล้วผมจะไม่ลืมเลยว่าเฮ้ย New Year Solution ปี 2021มึงทำได้แล้วนะแล้วผมก็แบบเอาจริงแม่งเหมือนดูกันแดดเนาะเด็กอายุยังไม่ถึง25แต่แบบมาพูดถึงเรื่องความสุขแต่ผมว่าผมก็เครียดมาเยอะเหมือนกันน่ะแล้วพออายุ25หรืออะไรที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างนะในชีวิตสำหรับผมนะไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวสิ่งที่แม่งสำคัญที่สุดมันคือความสุขแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขปุ๊บเราจะทำอะไรทุกอย่างให้มันได้ดีเว้ยคนมีความสุขคนมีความทุกข์แม่งโกหกกันไม่ได้มันจะมีช่วงที่แบบทุกคนทักว่าผมหน้าโซมหน้าตาดูแบบหมองไม่ออร่าแม่งคือแบบออร่าแบบพลังงานแบบดาร์กอ่ะครับตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอชีวิตเรามีความสุขแล้วมันต่างกันอ่ะสายตายังไงมันก็หลอกกันไม่ได้คือการที่เรามองตาคนหนึ่งจากไกลๆอ่ะมันชัดแล้วอ่ะแล้ววันนี้เราแฮปปี้ที่แบบเรามองกระจกแล้วแบบ yeah that's me baby ผมเห็นการเริ่มต้นใหม่กับการสูญเสียคือผมได้มีโอกาสไปเล่นภาพยนตร์เนาะ13 Lives ที่ไปถ่ายทำที่ออสเตรเลียกับผู้กำกับรอนฮอลเวิร์ดที่แบบเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่เราไปแตะถึงคำว่าฮอลลีวูดได้แล้วในปีนั้นน่ะคือมันเป็นสำหรับนักแสดงผมว่านี้แม่งสำหรับผมเองมันยิ่งใหญ่มากในขณะเดียวกันผมเสียยายไปปีที่แล้วซึ่งเป็นการสูญเสียคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดคนแรกของผมเราเห็นสองอย่างการเกิดใหม่กับการสูญเสียที่มันคนละขั้วกันจริงๆไม่สัจธรรมบางอย่างเหมือนกันเรียนรู้หลายๆอย่างเลยนะพี่เราเห็นคุณค่าของเวลามากขึ้นเลยในหลายๆอย่างบางทีชีวิตเรามีอะไรหลายอย่างที่มันน่าจะคือบางอย่างอย่ารอเวลาเลยอ่ะบางอย่างอย่ารอให้ใกล้ถึงเวลาแล้วค่อยทำเลยว่ะผมว่าแบบอะไรทำได้ทำไปเลยที่ถ้าผมตายพรุ่งนี้ผมคงเสียดายชีวิตตัวเองมากที่แบบแม่งมีอะไรอย่างที่แบบอยากทำแต่แม่งไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกิดมาแล้วมาใช้ชีวิตเถอะเนาะสำหรับผมอ่ะหรือว่าถ้าพรุ่งนี้คนในครอบครัวเราจะเสียไปเราเสียดายเวลาที่ผ่านมาหรือเปล่าถ้ามันเกิดคำเสียดายเมื่อไหร่ผมว่ากันกลับไปใช้เวลากับเขาเถอะใช้บ้างอย่ารอให้เขาป่วยก่อนแล้วค่อยกลับไปนี่มองสองมุมมองเลยนะว่าถ้าคนใกล้ตัวเขาจะเสียพรุ่งนี้เราเสียดายหรือเปล่ากับการที่เราไม่ได้ใช้เวลากับเขาแกอย่างที่สองคือถ้าเราตายพรุ่งนี้เราแม่งเสียดายหรือเปล่าที่เรามีสิ่งที่อยากทำแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าทำได้ถ้ามันมีโอกาสก็ลุยเลยเกิดมาครั้งหนึ่งอะเนาะไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ด้วยผมว่ามันคงใหม่ในตอนช่วงที่ผมแต่งนะที่จริงชาวต่างชาติเขาแต่งกันมานานละแบบเรื่องแฟชั่นเนี่ยมันไม่มีขอบเขตแต่แรกอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่ช่วงที่เราเริ่มแต่งมันยังติดกรอบของสังคมไทยที่โอเคคุณแต่งตัวแรงคุณแต่งยูนิเซ็กแล้วคุณต้องเป็น LGBT เท่านั้นคุณแบบเฮ้ยคุณอะไรอ่ะคุณแต่งอะไรคนอื่นไม่เข้าใจเลอะเทอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็สู้กับสิ่งนั้นมานานมันแต่งตัวแบบนี้คือเป็นตูนเราคบแฟนบังหน้าหรือเปล่าอุ้ยที่จริงเคยเกือบสูญเสียความมั่นใจนะจนมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ก็เราความสุขเราอ่ะแล้วทำไมเราต้องแคร์วะกับแบบคุณแค่โยนคำถามแรงๆเพื่อที่จะแบบคลิกเบสมากๆเลยอ่ะแล้วก็เราก็เลยแต่งนี้มาเรื่อยๆของเราเอนจอยเราแฮปปี้ที่เราจะแต่งแบบเนี้ยก็เลยผ่านมาเรื่อยๆแล้วก็หลังๆก็เริ่มเห็นคนก็แต่งมากขึ้นอ่ะผมว่าแบบรู้สึกดีที่ทุกคนแบบเริ่มแต่งมากขึ้นเริ่มเข้าใจแล้วทุกคนเริ่มโอเพนกับสิ่งนี้มากขึ้นทั้งที่มันควร normalize ได้แล้วเนาะ
นั่นแหละก็รู้สึกว่าสังคมกำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแหละหลายอย่างมันก็ยังเล่าไม่ได้แล้วเนาะแต่ว่าเราตื่นเต้นแล้วครับผมเพราะว่ามันก็เป็นก้าวใหญ่ก้าวใหม่สำหรับเราเหมือนกันที่ผมสักไว้ด้วยนะที่ไลฟ์เนี่ย13นี่ผมไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยนะเว้ยอันนี้ไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยพี่เวียก็สักลายนี้นะแอบไปต่อเขาดิ คือไปสับมาพร้อมกันด้วยกัน สักด้วยกันลายเดียวกันเลย แต่ว่าแค่คนละจุดผมว่ามันคือก้าวใหม่สำหรับผมอะผมไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่าหนึ่งคือประสบการณ์ที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นการที่เราได้เวิร์กกับผู้กำกับระดับฮอลลีวูดการที่เราได้เวิร์กกับทีมที่เก่งมากๆเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่รู้ว่าในชีวิตนี้ผมจะได้เจออันนี้อีกหรือเปล่าจะได้เจอโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่ผมจะพยายามนะนั่นแหละผมเลยอยากจดจำไว้ว่าแบบเฮ้ยครั้งหนึ่งว่ะเราไปแบบ30 Lives กับผู้กำกับบอนฮอมเบิร์ตเราอยากจดจำมันไว้